สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เปี่ยนปัญญาปฏิโปวัดอรัญญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องฉลาดอย่างมีสติและเรื่องศรัทธาในพระรัตนตรัยเรามาฟังหลวงปู่เปี่ยนท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเจริญพรคณาจารย์และนิสิตนักศึกษาทั้งหลายปีสุดท้ายเรียนจบจะออกไปทำกิจการงานหน้าที่เพื่อรับผิดชอบในชีวิตของตนเองจุดเป้าหมายของพวกเรานั้นคนเราเกิดมารักความสุขรังเกียจความทุกข์จะเป็นชาติใดภาษาใดก็ดีลัทธิศาสนาไหนท่านอาจารย์ใดก็ดีในโลกนี้จุดเป้าหมายเรามีอันเดียวกันคือรักความสุขรังเกียจความทุกข์ไม่มีใครอยากทุกข์ในโลกนี้มีแต่อยากมีความสุขตรงนี้จะไม่ค้านกับลัทธิอะไรแม้สัตว์เดรัจฉานเขาก็ต้องการเหมือนอย่างพวกเรานี้พวกเราที่ได้เกิดมานี้ตามหลักพุทธศาสนานั้นเกิดมาด้วยอำนาจของกรรมเราจะมองเห็นได้จุดเด่นชัดแล้วว่าคนเราเกิดขึ้นมามีสูงๆต่ำๆดำๆขาวๆสวยงามก็มีขี้เหร่ก็มีและจนก็มีเป็นพลเรือนคือหบดีกดุมพีเศรษฐีเป็นพราหมณ์มหาศาลพระราชามหากษัตริย์อาธิราชก็อาศัยซึ่งบุญบารมีต่างกันจึงได้เกิดในตระกูลต่างๆกันด้วยอำนาจของกรรมตรงนี้เห็นได้เด่นชัดว่ากรรมนั้นส่งให้คนเรามาเกิดด้วยอำนาจที่ตนเองสั่งสมอบรมไว้แต่ชาติอดีตที่ผ่านมาชาตินี้ก็อำนวยผลให้เหมือนพวกเรานิสิตนักศึกษาทั้งหลายนี่เองพวกเราตั้งใจศึกษาเราเรียนจนจบก็คือเรียกว่าเราสร้างกรรมดีเราจึงจะมีผลดีออกมาเหตุฉะนั้นในพระศาสนานี้คือถ้าคนกระทำกรรมไม่ดีผลก็ออกมาไม่ดีถ้าคนทำกรรมดีผลก็ออกมาดีรับรองในข้อนี้ตามหลักพระพุทธศาสนาคนทำชั่วทำบาปทั้งหลายก็ทำให้เกิดทุกข์แก่บุคคลนั้นไม่มีใครจะมาปลดทุกข์ให้เราได้ตรงนี้เป็นจุดหมายปลายทางของหลักพุทธศาสนาถ้าคนทำดีตนเองก็มีความสุขของตนเองนั้นก็เรียกว่ารับรองได้ว่าการทำความดีความชั่วเป็นเครื่องยืนยันมั่นคงตามหลักพระพุทธศาสนาแบบนี้พวกเรานั้นมีจุดมุ่งหมายอยากดีอย่างเดียวไม่มีใครอยากชั่วอยากสุขอย่างเดียวไม่มีใครอยากทุกข์แบบนี้จึงเป็นเวลาสมควรที่พวกเราเชื่อมั่นในกรรมเราศึกษาเราเรียนมาจนจบก็เราขยันหมั่นเพียรมาศึกษาไม่ใช่คนอื่นศึกษาให้เรานี่ก็เป็นคนขยันหมั่นเพียรตั้งแต่เริ่มต้นจนจบการดูหนังสือก็ดีการไปโรงเรียนก็ดีตั้งใจฟังครูอาจารย์สอนก็ดีเป็นหน้าที่ของตนทั้งนั้นที่ว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนต้องอาศัยตนนี้เป็นหลักเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายถ้าหากพวกเราเรียนจบเราก็ต้องออกไปแสวงหาทำกิจการงานหน้าที่เพื่อเลี้ยงชีพของตนเองให้มีความสุขธรรมดาแล้วถ้าคนรับปริญญาก็เรียกว่าบัณฑิตเพราะว่าบัณฑิตเป็นคนที่มีความฉลาดเป็นคนที่มีวิชาความรู้เป็นที่พึ่งของตนฉลาดในการที่จะพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีทางที่ไม่ดีนั้นเราไม่ปฏิบัติกันเราจะปฏิบัติตนให้ดีไปในทางที่ดีทางที่จะมีความสุขในอนาคตต่อไปในเบื้องหน้าการที่พวกเราท่านทั้งหลายเมื่อได้ศึกษาจบแล้ว
จะออกไปทำกิจการงานหน้าที่อันใดที่ตนเองมีความตั้งใจจะทำสิ่งนั้นนี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดหลักพระพุทธศาสนานั้นคนจะทำกิจการงานให้สำเร็จตามเป้าหมายต้องมีพื้นฐานหลักธรรมะคำว่าหลักธรรมะท่านเรียกว่าอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่นั้นเป็นบทบาทของการที่บุคคลที่จะทำงานให้สำเร็จไปตามเป้าหมายของตนเองในข้อที่หนึ่งฉันทะความพอใจรักใคร่ในกิจการงานหน้าที่ของตนที่ตนเองกระทำนั้นคือมีความพอใจกับงานที่ตนเองกระทำนั้นเมื่อเรามีความพอใจอย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานที่เราจะมีความตั้งใจทำงานข้อสองหากเรามีฉันทะความพอใจแล้วเราก็มีวิริยะคือเพียรประกอบในกิจการงานนั้นๆอยู่ไม่ปล่อยปละละเลยไม่ทิ้งไปไหนตั้งใจทำงานเราจะไปทำงานอันใดเมื่อเราจบไปแล้วเราควรที่จะมีความภาคความเพียรไปทำกิจการงานนั้นตามการตามเวลาที่มีกำหนดกันไม่ได้ไปที่ไหนจิตตะเอาใจฝักใฝ่ในข้อสามการที่เราฝักใฝ่ในกิจการงานหน้าที่ของตนนั้นอย่างไรเราตื่นขึ้นมาแล้วถ้าเราไปสอบสมัครเข้าทำงานแล้วเราต้องจะไปทำงานเตือนตนเองให้มีสติตักเตือนตนเองว่าเราจะตั้งใจไปทำงานเรามีงานที่ทำอยู่ก็มีความฝักใฝ่ที่จะค้นขวยจะสีฟันล้างหน้าเรียบร้อยรับประทานอาหารแต่งตัวแล้วจะไปทำกิจการงานหน้าที่ของตนไม่ไปเที่ยวเตะที่โน่นที่นี่ภาษาเราพูดกันง่ายๆกับไม่โดดล่มไปที่โน่นที่นี่ไม่ไปเที่ยวเตะที่อื่นตั้งใจค้นขวยที่จะไปทำงานของตนเองที่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้เป็นข้อสำคัญที่สุดพวกท่านทั้งหลายก็ควรที่จะใส่ใจว่าข้อนี้คนจะขาดตกบกพร่องคือการฝักใฝ่ในจิตของตนเองนั้นไปทำงานจากการมีการไปเที่ยวและโดดงานไปโน่นไปนี้ถ้าไม่การงานนั้นเสียหายแล้วงานนั้นจะไม่ราบรื่นไม่มีความผาสุกด้วยทำการงานอะไรก็ไม่สำเร็จถ้าหากเราขาดข้อนี้เหตุฉะนั้นพวกเราควรที่จะรู้จักว่าการฝักใฝ่ในกิจการงานหน้าที่ตั้งใจไปทำงานไม่ทิ้งงานของตนไม่ปล่อยปละละเลยไปที่ไหนก็เรียกว่างานนั้นจะสำเร็จมันนี้วิมังสาการตึกตองเหตุผลที่เรากระทำกันเหมือนพวกเราตั้งใจศึกษาเราเรียนนี่แหละและต้องมีฉันทะความพอใจมีวิริยะไปโรงเรียนมีจิตตะเอาใจฝักใฝ่มาศึกษาเราเรียนเมื่อเรียนจบแล้วเราจะไปสอบสมัครเข้าทำกิจการงานหน้าที่จะได้เงินเดือนมาใช้ให้ตัวเองมีความสุขก็เหมือนกันวันนี้เมื่อเราเรียนจบแล้วเราไปทำงานก็เหมือนอย่างนั้นเราก็มีทำ4ข้อนี้เป็นพื้นฐานเอาไว้ถ้าหากพวกเรามีความฉันทะความพอใจมีวิริยะความเพียรจิตตะเอาใจฝักใฝ่อยู่งานของเราก็ไปสะดวกสบายงานก็สำเร็จถึงสิ้นเดือนเราก็ได้เงินมาใช้สะดวกสบายเกิดขึ้นก็คือวิมังสาตึกตองเหตุผลแล้วเราทำการงานของเราดีงานนั้นก็เลยสำเร็จก็เลยมีความสุขเกิดขึ้นเหตุฉะนั้นคนจะทำกิจการงานอะไรทุกอย่างอยู่ในโลกนี้เพื่อจะให้สำเร็จต้องอยู่ในธรรม4ข้อนี้ตั้งอยู่ในธรรม4ข้อนี้ถ้าหากเราขาดตกบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งแล้วงานจะไม่สำเร็จถ้าหากเราขาดข้อฉันทะนี้เราเป็นอฉันทะไม่มีความพอใจในงานนั้นก็เรียกว่าเราทำงานไม่ได้เมื่อเราขาดวิริยะไม่มีความเพียรไปทำงานงานก็ไม่สำเร็จไม่มีความฝักใฝ่ที่จะไปทำงานมันก็ไม่ถึงที่การงานงานนั้นไม่สำเร็จเมื่องานสำเร็จก็เป็นงานที่เสียหายงานขาดตกบกพร่องเห็นไหมเขาทำการงานอยู่ทำถนนหนทางทำบ้านทำช่องทำตึกห้างล้านอะไรทุกอย่างถ้าเขาขาดตกบกพร่องเรื่องอย่างนี้งานไม่สำเร็จงานข้างๆที่ให้พวกเราเป็นนิสิตนักศึกษาเห็นอยู่เขาสร้างถนนก็ดีสร้างตึกห้างร้านก็ดีสร้างที่ทำงานต่างๆถ้าเขาขาดข้อใดข้อหนึ่งแล้วงานนั้นจะไม่สำเร็จเมื่อไม่สำเร็จเราก็ไม่ได้นั่งได้นอนไม่ได้ใช้ถนนก็วิ่งไม่ได้สะพานก็ข้ามไปไม่ได้ก็ตรงนี้เราจะเห็นชัดเจนว่าเสียหายงานเสียหายอยู่ในเรื่องนี้เองก็ขอให้พวกท่านนี่มีความตั้งใจเอาหลัก4ประการนี้ไปปฏิบัติคือฉันทะความพอใจที่จะทำงานนั้นมีวิริยะมีความเพียรที่จะไปทำงานอยู่ไม่ทิ้งงาน
จิตตะเอาใจกับไฟตื่นขึ้นมาเราจะทำกิจการงานหน้าที่ตามวันตามเวลาที่เรานั่นหมายกันเอาไว้เมื่องานสำเร็จเราจะมีความสุขเมื่อเราทำสะพานเสร็จเราก็ได้วิ่งทำถนนเสร็จเราก็รถวิ่งสะดวกสบายทำบ้านเสร็จก็ได้นอนนั่งนอนสบายทำโรงเรียนที่เราอยู่นั้นถ้าทำตึกหรือห้องเรียนเสร็จเราก็ได้ศึกษาเราเรียนอย่างสะดวกสบายเราเห็นไหมว่าต้องพร้อมกันทั้งสี่ข้อนี้งานจะสำเร็จไปตามเป้าหมายผลออกมาก็คือความสุขเป็นผลเมื่อเราทำงานสำเร็จถ้าเราทำงานอยู่เราก็จะได้เงินเดือนมาใช้มาซื้อเครื่องนุ่งเครื่องห่มมาซื้ออาหารการกินมาซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อเรือของใช้อำนวยความสะดวกเวลาไม่สบายจะไปหาแพทย์หาหมอแล้วมีเงินเดือนมีเงินใช้สะดวกเราก็ไปคล่องไปสบายตรงนี้ทำให้คนเกิดมีความสุขได้ต้องตัดตั้งอยู่ในทำทั้งสี่อย่างนี้นี่ควรที่เราจะยึดเอาทำสี่ข้อนี้ไปปฏิบัติตามหน้าที่การงานของตนเพราะเราทุกคนต้องอาศัยการงานมีงานก็มีเงินไม่มีงานก็ไม่มีเงินใช้อาจจะเกิดความทุกข์ขึ้นอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราเป็นอย่างนี้ก็ตามงานที่เราพอทำได้เราทำเลยเราไม่ต้องรอให้เต็มวุฒิของเรานี่จะยากเหมือนกันในสมัยนี้แต่เราก็อยากได้เต็มวุฒิเมื่อจบปริญญาตรีมีวุฒิทำกิจการงานได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่ว่าบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้มันเป็นตามธรรมชาติของความเกิดขึ้นและความเสื่อมของโลกเป็นธรรมดาของเขาอย่างไรเราก็ทำใจของเราบางทีเรามีเงินมากเราอยู่ในกระเป๋าบางทีมันก็มีน้อยเราต้องนึกถึงเรื่องอย่างนี้เป็นธรรมดาเหตุฉะนั้นก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายทำความเข้าใจในธรรมสี่ข้อนี้ไปประกอบการกิจการงานหน้าที่ของตนให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นวันนี้ในชีวิตของเราจะพัฒนาตนเองให้ดีต่อไปเราอยู่ในสังคมมันสังคมนั้นเราอยู่คนเดียวไม่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วต้องมีเพื่อนมีฝูงทำกิจการงานอยู่ร่วมกันตรงนี้ในสังคมต่างๆเราจะเรียกเข้าสังคมนี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราควรที่จะศึกษาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสอนเอาไว้ในบุคคลที่จะปฏิบัติตนนั้นให้อยู่มีความผาสุกได้นั่นคืออย่างไรอีกอย่างหนึ่งอุทธานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยันคนทำกิจการงานหน้าที่อะไรมีความหมั่นความขยันคนนั้นจะไม่ทุกข์จนคนนั้นจะไม่ทำให้ตนเองมีความทุกข์เกิดขึ้นความหมั่นความขยันต้องหมั่นขยันทำดีนะไม่ใช่หมั่นขยันไปทำชั่วทำบาปทำในทางที่ไม่ดีมันขยันในทางที่ดีที่ชอบประกอบอาชีพเป็นสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตให้ชอบทำไม่ให้ผิดจากศีลธรรมเรียกว่าวันนี้อลักขสัมปทาพร้อมด้วยการรักษาเราจะทำกิจการงานหน้าที่อะไรก็ดีจะต้องรักษางานของเราให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยอย่าทิ้งงานของตนเองในข้อนี้ก็เหมือนความเพียรเรียกว่ามีการรักษาเวลาให้ดีแล้วจะไปทำงานเราก็ต้องพยายามรักษาเวลาอย่าปล่อยปละละเลยให้เสียเวลาเปล่าประโยชน์นี่ตรงนี้เหตุฉะนั้นเราเรียนอยู่ในโรงเรียนของพวกเราเราจะรู้ว่าเราอยู่กับฝรั่งถ้าเราอยู่กับฝรั่งก็ตรงเวลานี้ถูกธรรมะถูกคำสอนของหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่อย่างอื่นเลยเพราะพระพุทธเจ้าสอนให้คนตรงต่อเวลาแต่ทำงานต้องตรงต่อเวลาไม่ให้เสียการเสียงานเขาเรียกว่ารักษางานให้ดีใครทำงานอะไรก็รักษางานนั้นเพื่อจะให้งานนั้นเจริญรุ่งเรืองและให้สำเร็จได้วันนี้ข้อที่สามนั้นคือกัลยาณมิตรตาข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่คือสังคมการที่เราจะคบเพื่อนคบฝูงนั้นเราต้องดูคนก่อนหลักพระพุทธศาสนาบุคลัญยุตาดูบุคคลก่อนที่เราจะคบใครผู้หญิงผู้ชายก็ดีถ้าอย่างคบง่ายๆเดี๋ยวเราจะเสียใจในภายหลังเหตุฉะนั้นเราต้องดูหน้าดูตาเขาดูก่อนและดูการกระทำของเขาก่อนจะเป็นไปในทางที่เสียหายไหมจะพาให้เราร่มจมไหมที่เราเข้าไปเป็นเพื่อนของเขาเราต้องดูให้ดีตรงนี้จุดมันเป็นสำคัญวันนี้เมื่อเรารู้จักว่าคนนี้มันทำสิ่งนี้มันจะทำให้เสียหายเราก็ไม่ต้องคบเวลาพูดจาปราศัยของเขาก็ดีเขาพูดคุยอะไรเขามีหลักศีลธรรมบ้างไหมหรือเขาโกหกหลอกลวงเราต้องดูดีๆก่อนการพูดคุยกันก็ดีดูคนที่จะคบคนพระศาสนาท่านให้เรียกคบวันนี้เราดูอุดมการณ์ความคิดความอ่านของเขา
เขาคิดอ่านอุดมการณ์อย่างไรจะเป็นไปในทางที่พาให้เราล่มจมเสียหายจนมีโทษเข้าคุกเข้าตารางเรือนจำหรือเสียหายทรัพย์สมบัติทั้งหลายตรงนี้เขาขอให้ทุกท่านพากันพิจารณาดูตามหลักพระพุทธศาสนาท่านเรียกว่าคนพาลคนชนิดนั้นอย่าเข้าไปใกล้เพราะเราจะเกิดทุกข์เราจะเสียหายในชีวิตของเราเว้นคนที่ไม่ดีวันนี้กัลยาณมิตรตาคือคนดีแล้วเราดูคนคนนี้ทำแล้วจะชักจูงเราดีกว่าเราจะชักจูงเรานี่ให้เจริญรุ่งเรืองการใช้เงินใช้ทองก็ดีการทำงานทำการอะไรต่างๆนี่ก็เป็นไปในทางที่ดีหมดเขาจะชักจูงไปเราให้ทำแต่ความดีความชั่วเนี่ยเขาไม่ให้ทำคนนี้ควรครบเพราะเขาเป็นกัลยาณมิตรเป็นบัณฑิตเราทั้งควรที่จะเข้าใจเรื่องอย่างนี้วันนี้การพูดก็ดีเขาชักชวนเราพูดแต่ในทางที่ดีพูดสิ่งใดไม่ดีเขาไม่ให้พูดมันกระทบกระเทือนกันมันจะทะเลาะกันเถียงกันท่านไม่ให้พูดท่านให้เรานี่พูดตั้งแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ชักชวนกันไปในทางที่ดีอันนี้ก็ขอให้ทุกคนพิจารณาดูการพูดจาปราศัยคนเหล่านี้อยู่ด้วยกันมันต้องพูดนะไม่ใช่ไม่พูดแต่พูดแล้วเราจะเลือกคำพูดที่มันเหมาะสมทางหลักพระศาสนานั้นท่านพูดว่าสัจจังเวอมตาวาจาคำสัตย์แลเป็นวาจาที่ไม่ตายคนเรานี้ถ้าพูดซื่อสัตย์ตรงต่อกันแล้วเชื่อใจกันได้มั่นใจได้ในคำพูดของคนนั้นเมื่อคนนั้นพูดไปเราเชื่อได้ถ้ามันโกหกหลอกลวงเราไม่เชื่อมันจะหนุ่มก็ดีกลางคนก็ดีเท่าแก่70-80 ปีก็ไม่เชื่อเพราะเขาเป็นคนที่ไม่พูดไม่จริงไม่ดีไม่มีความซื่อสัตย์พระพุทธศาสนาท่านสอนให้รู้จักในการพูดเราพูดอยู่ด้วยกันต้องพูดชักชวนให้สมานสามัคคีกันคนไหนมันแตกกันมันเข้ากันไม่ได้ท่านให้ชักชวนให้เข้ากันสามัคคีกันคนไหนสามัคคีกันดีแล้วชวนให้เขามีความสามัคคีหนักแน่นมั่นคงเข้าไปอย่าให้เขาแตกกันตรงนี้ท่านให้พูดอย่างนี้พระศาสนาวันนี้การพูดไพเราะสนอหูการพูดไพเราะสนอหูพูดไปแล้วคนฟังก็สบายใจจากฟังคนพูดก็มีความสบายใจไม่มีโทษท่านให้พูดอย่างนี้ตามหลักพระศาสนาจะพูดให้มีเหตุมีผลก็ชักชวนเราจะทำอะไรมันเป็นประโยชน์ในชีวิตของเราในอนาคตเนี่ยเราจะมีความสุขเกิดขึ้นชวนพูดคุยกันหาอุบายต่างๆคุยกันว่าจะลงมือทำอะไรคิดอ่านขึ้นมาแล้วพูดคุยกันเรียกว่าเราไปสัมมนาหรืออะไรเราพูดคุยกันนั่นสนทนากันประชุมกันต่างๆเขาเรียกให้ประชุมเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้าผู้พุทธศาสนาท่านให้พูดอย่างนั้นให้พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลสนุกสนานรื่นเริงเสียประโยชน์เสียเวลาเปล่าประโยชน์อย่างนั้นไม่ให้พูดให้พูดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตนเองและคนอื่นให้มีเหตุมีผลมีประโยชน์เราก็ดูก่อนดูการพูดจาปราศัยอย่างนี้แล้วก็คบหาสมาคมได้ทีนี้ความคิดความอ่านของคนนี้นานาจิตตังภาษาธรรมะท่านพูดมันคิดคนละสิ่งละอย่างเรื่องต่างๆแต่มันคิดมีอย่างเดียวที่จะคิดเหมือนกันคนอยู่ในโลกนี่คิดอยากมีความสุขเหมือนกันหมดในโลกนี่อยากมีความสุขเหมือนกันหมดชาติใดภาษาใดก็ดีประเทศใดเมืองใดก็ดีอยากมีความสุขเหมือนกันหมดตรงนี้คิดเหมือนกันแต่บัดนี้คิดจะทำจะพูดนั่นสิมันต่างกันเราคิดจะทำการทำงานหรือทำอะไรต่างๆเพราะมันเป็นคนที่ไม่มีปัญญาก็มีปัญญาปานกลางก็มีปัญญามากก็มีเขาเรียกว่านานาจิตตังที่จะคิดขึ้นมาแต่คิดแล้วเอามารวมกันต้องมุ่งหาผลประโยชน์ที่ถูกต้องยังจะถูกหลักตามหลักพระพุทธศาสนาพวกเราท่านทั้งหลายแล้วก็ดูเอาเองว่าการทำการพูดการคิดแล้วเขาชวนเราทำไปในทางที่ดีมีความสุขชวนไปในทางที่พูดจาปราศัยมีเหตุมีผลเราก็พากันคบคนอย่างนี้คิดก็คิดดีอยากให้เรามีความสุขด้วยเขาก็มีความสุขด้วยเราก็พากันคบหาสมาคมคนอย่างนี้เขาเรียกว่าบัณฑิตคำว่าบัณฑิตในพระศาสนานี่ต้องเป็นคนฉลาดอย่างนี้จึงจะเรียกว่าบัณฑิตกัลยาณมิตรนั้นท่านไม่พูดถึงว่าอะไรคนเขาจะอายุอ่อนกว่าเราก็ตามแต่เขาฉลาดกว่าเราเขาปฏิบัติดีกว่าเราก็เอาเป็นกัลยาณมิตรได้คนอายุเท่ากันก็ได้หรือเขาแก่กว่าเราก็สามารถเอาเป็นเพื่อนได้เพราะเป็นกัลยาณมิตร
เขาชักจูงให้เราเป็นคนดี ปฏิบัติตนเองดี พูดดีคิดดี เราควรคบหาสมาคมอย่างนี้ในสังคม เรียกเอาบัดนี้สังคมอะไรคำว่าสังคมต่างๆมันมีหลายสังคมเหมือนพวกเราเรียนแขนงวิชาความรู้นี่นะมีหลายแขนงมีหลายวิชาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยมันมีหลายอย่างอันนี้แต่ละแขนงเราศึกษากันนี่เราวิชาของเราคนละวิชาเขาจะไปทำการงานต่างๆกันแต่จุดหมายปลายทางนั้นก็คืออยากได้เงินอยากมีความสุขเหมือนกันหมดแต่อย่างไรก็ตามเราจะไปคบหาสมาคมกับเราศึกหน่วยงานอื่นเราทำหน่วยงานนี้แต่เราจะไปคบหาสมาคมกับหน่วยงานอื่นพระศาสนานี่ท่านเรียกว่าปริสัญญุตาการที่จะเข้าไปหาชุมชนใดๆหน่วยงานใดแล้วต้องพยายามฉลาดที่สุดพระศาสนานี่หัดให้ฉลาดแล้วเขาไปพูดจาปราศัยยังไงเขาทำยังไงเขาคิดเขาอ่านยังไงเรียกว่าคนฉลาดไม่ไปขัดคอคนอื่นเป็นคนฉลาดในสังคมเหตุฉะนั้นพระศาสนานี่สอนให้สำหรับอาตมาศึกษามาเยี่ยมที่สุดในสังคมท่านมาไปหลายประเทศในโลกนี้หลายประเทศแล้วไม่ผิดกับศาสนาอะไรไม่ผิดกับคนประเทศไหนเพราะอะไรเพราะเรามีวิชาความรู้คือรู้จักชุมชนนั้นในพระศาสนาท่านสอนน่าจะเข้าไปหาศาสนาลัทธิใดท่านมาไม่เคยผิดกับลัทธิศาสนาอะไรเพราะเราให้ฉลาดเหนือกว่าเท่านั้นฉลาดกว่าเขาก็เรียกว่าเรารู้จักปริสัญญุตารู้จักชุมชนนั้นก็เลยไม่ต้องขัดเขาสิ่งใดเขาจะพาเราทำชั่วเท่านั้นเองเราไม่ทำด้วยแต่สิ่งที่มันถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาเราก็ทำได้ปฏิบัติตามได้เราเอาอย่างนี้เราพูดกันได้ตามศาสนาต่างๆไม่ผิดเถียงกันอะไรเพราะอาตมาไปหลายประเทศเรารู้ดีจนจะหมดทุกศาสนาแล้วที่อาตมาไปเรื่องลัทธิถือกันอยู่ทุกวันนี้อาตมาไม่เคยผิดใครฝรั่งเขาก็ดีถ้าเรารู้จักพูดคุยกันดีอิสลามเขาก็ดีฮินดูเขาก็ดีชิคเขาก็ดีมหายานเขาก็ดีเขามีความดีของเขาแต่ว่าสิ่งที่ใดมันผิดกันเราปฏิบัติไม่ได้เราก็ไม่ปฏิบัติแต่ว่าเราถือสิ่งนี้อันนี้มันขัดกับหลักของเราก็คงทำไม่ได้พูดกันไพเราะสนองไม่ผิดเถียงกันก็อยากให้ทุกคนที่เราเรียนจบไปแล้วนี่เราก็ต้องสังคมมีสังคมที่จะไปทำงานบางบุคคลอาจจะได้ไปทำต่างประเทศไม่ได้อยู่ประเทศของตนเองจะไปทำที่อื่นบางคนก็จะไปทำในหน่วยงานต่างๆอย่างนี้เราก็ขอให้เป็นคนฉลาดว่าปริสัญญุตารู้จักชุมชนนั้นรู้จักเขาทำการงานนั้นอย่าไปขัดคอเขาให้เราเป็นคนฉลาดพูดคุยกับเขาให้ได้งานของเราก็ทำงานของเราเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบความร่มเย็นเป็นสุขลัทธิศาสนาอะไรทุกอย่างแล้วก็อยากมีความสุขเหมือนกันอยากสอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกันหมดทุกศาสนาแต่ใครจะสอนลึกซึ้งคัมภีรภาพต่อกันนั้นเป็นเรื่องของอาจารย์ของเขาเป็นนักปราชญ์เขาจะสอนได้อย่างไรก็แล้วแต่จุดมุ่งหมายอยากให้เป็นคนดีเหมือนกันหมดก็ขอให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องอย่างนี้เราจึงจะไม่ขัดเรื่องลัทธิศาสนาถ้าเป็นคนฉลาดนี้อย่างหนึ่งเราจะไปทำงานก็ดีก็ขอให้ทุกคนมีความเข้าใจตั้งสติเอาไว้มีสติสัมปชัญญะในการทำงานเราอย่าประมาทขับรถขับเรือก็ดีให้มีสติในการขับรถทำการงานอะไรให้มีสติเขียนหนังสือให้มีสติยืนเดินนั่งนอนให้มีสติแต่พระพุทธศาสนานี่สอนแล้วเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรแล้วต้องมีสติในการพูดถ้าไม่มีสติมันจะถกจะเถียงจะทะเลาะกันเราคิดให้มีสติคิดอย่างนี้มันจะผิดใจของคนไหมมันจะผิดจะเสียหายไหมเราต้องมีสติควบคุมความคิดของตนเองนี่ก็เรียกว่าการควบคุมตนเองทั้งการทำและการพูดและการคิดจิตใจของเราก็เลยสงบเป็นสมาธิเป็นผู้เฉลียวฉลาดมีสติปัญญาฉลาดในการทำการพูดการคิดผลออกมาแล้วถ้าคนมีเรื่องอย่างนี้จะทำให้ตนเองนี่เกิดมีความสุขความสบายไม่ไปทะเลาะกับคนอยู่ที่ไหนบ้านใดเมืองใดที่ใดเพราะเป็นคนฉลาดเราก็หัดเป็นคนฉลาดบ้างเรานี้เรียกว่าปัญญาชนเราจบแล้วเขาเรียกว่าบัณฑิตทั้งโลกแต่เรายังไม่ได้เป็นบัณฑิตทางพระพุทธศาสนาเราก็ควรเอาธรรมะนี้ทางพระศาสนานี้หรือทางเราอยู่กับคริสต์ท่านจะสอนให้เราปฏิบัติดีอย่างไรที่ทางจะให้มีความสุขเราปฏิบัติได้อย่าไปขัดข้องอะไรมีความตั้งใจอย่างนั้นจะทำให้เรานี้มีความสุขความสบายเกิดขึ้นนี่เป็นผลงานที่เรา
ปฏิบัติตนเมื่อเราปฏิบัติตนดีก็ตัวเรานี่เองเป็นคนดีเราเรียกว่าคนดีคนปฏิบัติตนเองคนดีคนดีนี้อยู่ในสังคมไหนไม่ผิดในสังคมนั้นแล้วก็อยู่ที่ไหนไม่เดือดร้อนวุ่นวายคนดีเป็นคนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเราเรียกว่าจริยธรรมการยืนเดินนั่งนอนก็ดีผ่านหน้าผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตัวส่งสิ่งของให้ในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านเรียกว่าจริยธรรมการยืนเดินนั่งนอนเรียบร้อยคุณธรรมก็คืออาตมาสอนมาเมื่อกี้นี่นะเมื่อเราฝึกตนเองรู้จักการทำการพูดการคิดควบคุมดูแลตนเองให้ดีแล้วเขาเรียกว่าคุณธรรมทำให้บุคคลนั้นมีความสงบสุขเกิดขึ้นเขาเรียกว่าคุณธรรมคุณธรรมนี้ไม่ลงโทษใครใครปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ไม่ลงโทษถ้าใครปฏิบัติได้คนนั้นก็มีความสุขมากๆของคนนั้นเองเขาเรียกคุณธรรมเป็นที่พึ่งเหตุฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายถ้าควรแล้วที่พวกเราจะพากันศึกษาเรื่องธรรมะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนผลก็จะได้เกิดความสุขความเจริญเกิดขึ้นแก่ตนเหตุฉะนั้นการที่พวกเราทั้งหลายทั้งคณาจารย์ก็ดีได้พานักนิสิตนักศึกษาทั้งหลายมาฟังเทศน์หรือฟังการอบรมบรรยายธรรมในวันนี้เนื่องในวาระดีถีที่ขึ้นปีใหม่อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านหากทุกคนมีจิตประสงค์จำนงปรารถนาในสิ่งใดไว้ในใจก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาและขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงปกป้องคุ้มครองอภิบาลรักษาทุกท่านให้เป็นคนที่มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติทั้งปวงอยู่มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปสู่กาลนานก็ขอยุติการบรรยายธรรมไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้บัดนี้พากันตั้งใจและได้พากันมาบวชในวันพุทธศาสนาเป็นภิกษุสามเณรเป็นผู้เข้าใกล้ในพระพุทธศาสนานั้นเราก็ควรพากันมีศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าคือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือพระอริยสงฆ์สาวกผู้ประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองตามคำสอนของพระพุทธเจ้ารวมเรียกว่าพระรัตนตรัยการที่พวกเราได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี้ก็เรียกว่าเราสร้างสรรค์ตนเองยกฐานะของตนเองให้สูงขึ้นก็บุคคลเราจะได้บวชในพระพุทธศาสนานั้นเป็นของยากเหลือเกินที่ผู้จะเข้ามาใกล้ได้อย่างพวกเราก็ขอให้ทุกท่านพระสมณะก็ดีภิกษุก็ดี มีความภูมิใจในชีวิตของตนเพื่อได้มาฝึกฝนอบรมตนเพื่อจะให้ตนนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปการเข้ามาบวชจะทำตนเองให้เข้าใกล้ในพุทธเจ้านั้นแล้วก็พากันมีความเคารพความระลึกถึงอยู่ว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นชาติของกษัตริย์แต่พระพุทธองค์จะมีประสาท3 ฤดูฝนก็นอนอยู่ในปราสาทอยู่สมัยก่อนจะเป็นสิทธาราชกุมารฤดูร้อนก็อยู่ปราสาทอยู่ฤดูหนาวก็นอนอยู่ในปราสาทนะแต่โภคาทรัพย์สมบัติในพระราชสถานทั้งหลายก็มีมากมายจะเป็นมหาราชาเรียกว่าเป็นใหญ่ในเมืองที่พระพุทธองค์นั้นยังไม่ได้บวชเป็นฆราวาสอยู่
ก็เหมือนพวกเราเป็นฆราวาสแต่ยังไม่ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ได้เป็นพระราชาไปก่อนได้มีสถานที่พักผ่อนนั้นให้ความสะดวกสบายให้ความสุขในทางโลกทุกอย่างพร้อมมูลบริบูรณ์โภคาทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ไม่วายที่จะหาวิธีทางพ้นทุกข์การตอนที่จะได้ทรงออกบวชนั้นก็คือเสด็จประพาสสวนคือไปชมสวนประพาสเขาเรียกว่าไปพักผ่อนออกจากพระราชฐานไปเด็ดไปในกลางทางนั้นก็พิสูจน์ไปตามทางเรารู้จักถ้าคนเกิดมาจะเคยเห็นคนแก่คนเจ็บและคนตายแล้วก็เห็นสมณะที่เรียกว่าเห็นเทวทูตทั้งสี่อย่างนั้นเกิดขึ้นคำว่าเทวทูตนั้นพวกเราก็พิจารณาดูว่าก็เหมือนกับทูตมาบอกข่าวมาแสดงให้เห็นให้เข้าใจให้ได้พิจารณาอยู่ได้เห็นคนแก่คนเรานี้เกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่พระองค์ที่เสด็จทัศนะทอดพระเนตรดูถ้าคนเรานี้เกิดมามันแก่เป็นอย่างนี้เมื่อเห็นคนแก่แล้วก็ไม่เห็นคนเจ็บเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ทอดพระเนตรเห็นคนตายคนเหล่านี้เกิดมาแล้วที่สุดก็คือตายบุคคลทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้เกิดมาแล้วก็อยู่เพื่อถึงวันตายเป็นที่สุดของคนแม้จะอ้วนจะผอมจะสูงจะต่ำจะดำจะขาวจะร่ำรวยมั่งมีจะจนแค่ไหนสวยสดงดงามขี้ร้ายขี้เหร่เพียงใดถ้าได้เกิดมาแล้วก็ไม่อยู่ไปถึงรอวันตายของตนเองจะมาถึงเมื่อพระองค์พิจารณาดูสิ่งนี้ก็เรียกว่าเข้าใจได้มองหาว่าอันที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ยทอดพระเนตรเห็นสมณะสี่พราหมณ์ก็เรียกว่านักบวช มานักบวชก็ได้เดิมบำเพ็ญพจน์หาคุณงามความดีหาวิธีทางพ้นทุกข์ที่จุดมุ่งหมายแล้วก็เรียกว่าเป็นข่าวที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่ได้พบได้เห็นนั้นพวกเราพากันมาบวชเป็นภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาเราไม่ได้พิจารณาในเรื่องนั้นเพราะเรายังไม่มีสติปัญญาพร้อมมูลบริบูรณ์เราก็ไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องนี้เราเห็นกันทั้งวันเหมือนกับญาติโยมทั้งหลายก็เห็นกันอยู่นั่นแหละมีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายกันอยู่ทั้งวันไม่มีเว้นแต่ละวันแต่ละประเทศนี้ก็ไม่มีสติปัญญาที่จะรู้สิ่งนั้นได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาอะไรเหตุนั้นพระองค์เป็นผู้มีปีชาญาณหรือบุญบารมีถึงการเวลาถึงสมัยที่จะได้ออกบำเพ็ญจึงไต่ตรองเสียสละรับพระราชฐานรับภรรยาและบุตร
เสียสละปล่อยวางออกทรงผนวดเมื่อได้ทรงผนวดแล้วก็ค้นคว้าหาเหตุหาผลศึกษาเราเรียนกับอาจารย์อุทกดาบทและอาราลดาบทว่าเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในแถบนั้นสมัยนั้นเหตุฉะนั้นเมื่อทรงผนวดแล้วก็ไปศึกษาที่จนเข้าใจในวิชาความรู้ที่อาจารย์ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันก็หมดหนทางที่อาจารย์จะสอนให้พระองค์ก็ได้ปฏิบัติจนรู้เรื่องในสิ่งนั้นว่ายังไม่พ้นจากกองทุกข์ไปจึงได้แสวงหาออกบำเพ็ญส่วนพระองค์เดียวเมื่อการไปบำเพ็ญนั้นไปบำเพ็ญอยู่เมื่อไปบำเพ็ญอยู่ก็มีปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้นพากันออกบวชก่อนแล้วตั้งแต่นมนานอยากคอยฟังเทศน์ฟังธรรมอยากคอยปฏิบัติก็ได้ไปอยู่ด้วยกันเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วการทรงบำเพ็ญทุกก่อนปริยาสมัยนั้นอินเดียนี้ปฏิบัติอะไรก็อุกฤษปฏิบัติเอาจริงเอาจังพากันอดข้าวอดน้ำจนทุกข์ทรมานสังขารร่างกายจนเหี่ยวจนแห้งทดลองดูว่าเป็นทางที่ถูกต้องไหมทางที่จะดำเนินให้พ้นจากกองทุกข์ไปได้ไหมการทรมานซึ่งร่างกายสังขารนี้ก็ทดลองดูจนหนังเหี่ยวหนังแห้งจนจะหลุดจะหลอนออกไปจนจะผุพังออกไปถ้าไม่เห็นว่ามันจะหลุดพ้นไปได้ เพราะทรมานกายไม่ได้ทรมานจิตใจกิเลสทั้งหลายไม่อยู่ที่กายกิเลสความโลภโลภะก็อยู่ที่ใจความโกรธเกลียดแค้นกันมันก็อยู่ที่ใจความหลงก็คือไม่รู้จริงในสิ่งนั้นจึงมีโลภะและโทสะโกรธเกลียดกันอยู่คนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็เป็นอย่างนี้เนี่ยบำเพ็ญทุกกรกิริยาอยู่ก็ไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จฉะนั้นจึงหันมาฉันอาหารหรือเสวยอาหารก็ฉันอาหารมาเลี้ยงร่างกายเพื่อจะให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาแต่ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเห็นว่ากลับขึ้นมาฉันอาหารแล้วเป็นคนมากขึ้นมาแล้วไม่มีทางที่จะหลุดพ้นได้ตามความตั้งใจเอาไว้จึงได้พากันไม่พอใจหนีจากพระองค์ไปหนีไปที่อื่นเดินทางไปหาบำเพ็ญอยู่ที่อื่นทั้งห้านั้นฤาษีเมื่อฤาษีทั้งห้าพากันหนีไปแล้วพระองค์ก็อยู่องค์เดียวเมื่ออยู่องค์เดียวแล้วก็ตั้งใจบำเพ็ญฉันอาหารมีกำลังขึ้นมาแล้วจึงมีความตั้งใจก็ทรงตัวอยู่ได้เลยตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญจริงๆเนี่ยบำเพ็ญจริงๆนั่นแหละใส่สติปัญญาพิจารณารวบรวมว่าจะเอาอะไรเป็นหลักเนี่ยมาพิจารณาดูแล้วอะไรมันมีอยู่ในร่างกายก็คือลมหายใจเข้าออกเป็นสิ่งสำคัญของรูปร่างกายคนเรานี้มันอาศัยลมหายใจเข้าออกเท่านั้นมันไม่มีอะไรเก่งไม่มีอะไรเก่งกาจสามารถอะไรเหนือไปซึ่ง
กันและกันอะไรมันอยู่แค่ลมหายใจเขาออกเท่านั้นคนเราจะอ้วนจะผอมจะแข็งแรงแค่ไหนจะใหญ่โตแค่ไหนถ้าลมหายใจเขาออกไม่มีมันตายทั้งนั้นมันไม่เหลือสัตว์รูปร่างกายสังขารอะไรในพิจารณาเท่านั้นจะดูลมหายใจเขาออกเป็นข้อธรรมกรรมฐานบริกรรมเรียกว่าอานาปานสติกรรมฐานไม่อยู่คนเดียวโดดเดียวพิจารณาอยู่จิตของพระองค์จึงได้สงบเป็นสมาธิต้องเป็นไปรูปแบบนั้นเนี่ยเป็นสมาธิแล้วหนักแน่นดีแล้วจึงได้ดูจิตใจเข้าไปมันจะดูอะไรดูความโลภความโกรธความหลงว่ามันอยู่ที่ไหนภพชาติมันเกิดจากที่ไหนเราจำดูที่นั่นทำไมจึงไปดูอย่างนั้นก็มันมาเห็นทุกข์สิทุกข์เกิดขึ้นที่ร่างกายมันมีแล้วมันมีทุกข์ใครจะรวยแค่ไหนมันก็ยังทุกข์อยู่เกิดขึ้นมาจนแค่ไหนมันก็ยังทุกข์อยู่มันอยู่อย่างนี้หาเศร้ากินค่ำอยู่มีโรคภัยก็เก็บเบียดเบียนอยู่มันเป็นอยู่อย่างนี้ทั้งโลกคนเกิดขึ้นมาแล้วมันยังมีทุกข์มันมีทุกข์อย่างนี้ทุกข์มันเกิดมาจากไหนแต่พิจารณาก็ไปแล้วจึงจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากจิตวิญญาณหรือจิตใจของคนจะโลภะมันก็เกิดขึ้นมาจากจิตใจโทสะความโกรธเกลียดเครียดแค้นกันไม่พอใจต่อกันมันก็เกิดขึ้นมาจากใจใจสงบแล้วมันจึงจะดูใจได้เหตุฉะนั้นในเบื้องต้นพระองค์กำลังพิจารณาอยู่นั้นจึงได้ญาณเกิดขึ้นเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณอย่างรู้ว่าทราบผลหลังถ้าเกิดกี่ภพกี่ชาติมาทุกข์ตายไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ลูกกี่หมื่นกี่ชาติกี่แสนกี่ล้านชาติมันไม่พ้นทุกข์สักทีเกิดข้างไหนมันก็ทุกข์อยู่เรียกว่ารู้จักทราบผลหลังในบำเพ็ญคุณงามความดีอะไรทำความชั่วอะไรก็รู้หมดที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยอยู่บำเพ็ญก็ไปดูพระองค์คงจะดูอยู่ตลอดก็ด้วยบุญบารมีทั้งหลายมั่นใจพยามารทั้งหลายที่มารบมาแย่งบัลลังก์ก็คืออะไรไม่มีอะไรมีแต่โลภะโทสะทั้งนั้นมีแต่กิเลสทั้งนั้นมันมายั่วยวนจะให้ทอดถอยในการบำเพ็ญก็เป็นข้าศึกต่อการหาวิธีพ้นทุกข์เรียกว่าเป็นข้าศึกเรียกว่าเป็นมารเรียกว่าพญามาลาธิราชก็เรียกมานั่นเอง พิจารณาเข้าไปอีกที่ว่านางราคะตัณหาอรดีถ้าไม่มีอะไรก็คือกิเลสนั่นเองโลภะโทสะโมหะนั่นเองมันมาหลอกลวงที่ว่าเป็นสิ่งที่หลอกลวงให้ลุ่มหลงก็เรียกว่าเป็นมารบุญบารมีสมภารที่ได้สร้างสมอบรมไว้ระลึกถึงบารมี30ทัศที่เราพากันสวดกันอยู่ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีบารมี10ทัศรวมแล้วทั้งขั้นต้นและขั้นกลางและขั้นสูงเรียกว่าเป็น30ทัศเป็น30ระดับ ยกมาว่าได้สร้างสมอบรมบารมีมามากแล้ว
สมควรต้องต่อสู้ด้วยอำนาจบุญบารมีทั้งหลายไม่ย่อหย่อนปฏิบัติอยู่เช่นนั้นเองจนดึกจนดื่นจนถึงตี 2ก็ได้บรรลุญาณทั้งสองเรียกว่าจิตูปาปัตตญาณญาณอย่างรู้เข้าใจว่าคนทำชั่วแล้วตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรให้ตกนรกอยู่ที่ไหน ย่อมรู้ย่อมเข้าใจสัตว์เดรัจฉานทำความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้มนุษย์ทำความชั่วตกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานตกนรกอเวจีได้คนเราทำความดีแล้วให้เกิดบนสวรรค์เกิดพรหมโลกรู้เข้าใจย่อรู้จักการจุติของสัตว์โลกทั้งหลายไปอย่างไรมาอย่างไรทำอะไรรู้เรื่องด้วยบุญบารมีที่มีญาณอย่างรู้บำเพ็ญไปไม่หยุดจนถึงจวนจะสว่างก็ได้มีญาณเกิดขึ้นด้วยการบำเพ็ญนั้นเรียกว่าอาสวัคคายญาณที่ว่าการที่มาเข้าใจอย่างนี้ก็มาพิจารณาถึงเรื่องสมุทัยคือแดนเกิดแห่งกองทุกข์เราเกิดขึ้นมาทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะกิเลสตัณหานั่นเองคนทุกข์เพราะโลภะหาไม่มีที่สิ้นสุดก็มีความทุกข์เพราะความอยากคนโกรธคนเกลียดเครียดแค้นทุบตีฆ่าฟันรันแทงกันอยู่ทุกวันนี้ไม่พอใจอยู่มันก็เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของกิเลสเพราะอะไรก็เพราะหลงไม่เข้าใจเป็นกิเลสตัณหาทั้งนั้นกิเลสตัณหานี่พาให้คนทุกข์อยู่ทุกวันนี้เรามองดูสิเขาวิ่งวันอยู่กันทุกวันนี้หาเงินหาทองเลี้ยงดูตนเองทุกข์อยู่แย่งกันจนลบลาฆ่าฟันกันโกรธเกลียดกันลบกันฆ่ากันอยู่แย่งชิงกันอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งวันทั้งคืนญาติโยมทั้งหลายก็เป็นกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยพระภิกษุสามเณรก็ดีถ้ายังไม่มีสติปัญญารู้ไม่เข้าใจกับเขาก็ยังวิ่งเต้นกับเขาให้ตนเองทุกข์อยู่ก็ยังมีอยู่เพราะอะไรเพราะเรื่องกิเลสกันทั้งนั้นทำให้เกิดความวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เนี่ยพุทธองค์พิจารณาดูจึงได้พิจารณาปัจจัยการ12ปัจจัยการ12นั้นก็คือในเบื้องต้นก็เรื่องสมุทัยเรื่องความหลงก็คือไม่มีปัญญานั่นเองเมื่อมีความหลงแล้วก็ย่อมมีความปรุงแต่งเกิดขึ้นหลงอะไรทุกอย่างที่สมมุติขึ้นมาในโลกมันก็ปรุงแต่งให้ปรุงแต่งเป็นสังขารแล้วก็มีวิญญาณเป็นเครื่องหมายรู้รับรู้ในสิ่งที่ตนเองปรุงเมื่อรับรู้แล้วจะยึดเป็นนามรูปคำว่านามรูปนั้นมันเป็นเรื่องของภายในจิตใจมันสร้างรูปต่างๆแบบไหนแบบนั้นแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อนามรูปเกิดขึ้นมันก็มีสลายตนะคือการจะไปสัมผัสเนี่ยไปสัมผัสเป็นปัจจัยการสัมผัสเราพิจารณาเข้าไปดูในใจของเราสัมผัสบางทีมันทุกข์บางทีมันสุขก็เรียกว่าสัมผัสในอารมณ์นั้นมันก็เกิดเวทนาคือทุกขเวทนาสุขเวทนาเกิดขึ้นในทุกข์ในสุขมันเกิดขึ้นเป็นเวทนาสามเมื่อเวทนาสามมีความปรารถนาอะไรปรารถนาสุขหรือปรารถนาทุกข์ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเราจะเอาอะไรบางคนมันก็ไปทำในทางทุกข์บางคนก็นำทางสุขจิตใจมันคิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็อยากไม่เหมือนกันเห็นไหมเขาบางคนอยากไปในทางที่ไม่ดีบางคนก็อยากไปในทางที่ดีที่มันมีอยู่ในปัจจุบันในวุ่นวายมันเป็นอย่างนี้จิตใจของคนเป็นอย่างนี้เพราะกิเลสมันพาเป็นคนหนึ่งอยากจะโลภมากอยากจะฆ่าฟันรันแทงอิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกันที่มันก็อยากไปทางไม่ดีทางเสียหายเพราะอะไรเพราะหลงบางคนก็อยาก
ทำความดีไม่ต้องโงดมากต้องตั้งใจทำความดีบางคนก็ไม่โกรธไม่เกลียดใครไปโกรธเกลียดใครทำไมก็อยากปรับปรุงตนเองไม่ให้โกรธให้เกลียดใครให้อยู่ด้วยกันไปอยู่ที่ไหนมีความสามัคคีกันในโลกนี้มันคิดไปในทางที่ดีอันนี้เองก็เรียกว่าเป็นตัณหาเมื่อมีตัณหาก็เป็นอุปทานเราจะเอาอะไรเราจะเอาทางดีหรือไม่ดีนี่มันมีอยู่อย่างนี้บางคนมันก็เอาไปในทางที่ดีปฏิบัติตนเองไปในทางที่ถูกที่ควรบางคนมันก็ปฏิบัติไปในทางที่ชั่วมันก็ทำกันอยู่ทุกวันนี้เรามองเห็นได้ชัดว่าฆราวาสก็ดีก็ทำกันอยู่แล้วก็มองได้เห็นชัดพวกที่ไปทำชั่วมีมากมายพวกทำดีก็มีมากมายมันเป็นคนละอย่างกันแล้วแต่เป็นคนเหมือนกันเนี่ยภิกษุสามเณรก็เหมือนกันถ้าเป็นภิกษุสามเณรเหมือนกันแต่ทำไมองค์หนึ่งตั้งใจปฏิบัติดีทำไมองค์หนึ่งจึงโลภะจึงโกรธจึงเกลียดกันจึงอิจฉากันมันก็เป็นอย่างนี้มันมีกิเลสเป็นธรรมดานี่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องนั้นมันก็เกิดภพก็จะทำอย่างไรคำว่าเกิดภพก็คือสร้างภพเราจะเอาอะไรเราจะเอาทางดีหรือจะเอาทางไม่ดีทางดีก็ไปเกิดดีทางไม่ดีก็ไปเกิดในทุกข์นรกอเวจีทางดีก็ไปมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปสวรรค์ไปสุขอันนี้เรียกว่าภพเป็นชาติขึ้นมาก็มีรูปร่างเหมือนอย่างพวกเรามีรูปขึ้นมาแล้วมันก็มีอะไรมีชราคือความแก่มีความเจ็บความตายเป็นที่สุดของมันไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้เป็นบ่อเกิดแห่งกองทุกข์เป็นทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารสรุปแล้วก็คือหลงนั่นเองนี่พระพุทธองค์มาเข้าใจพิจารณาที่พระพุทธองค์สอนเอาไว้แต่พิจารณาแล้วทางที่จะพ้นทุกข์ก็ต้องทำปัญญาให้เกิดขึ้นให้วิชาเกิดขึ้นไม่หลงถ้าเราไม่หลงแล้วเราจะปรุงแต่งอะไรเราเห็นอะไรเมื่อปรุงไม่แต่งก็ไม่มีเครื่องหมายมีวิญญาณที่จะหมายรู้ได้มันก็ดับวิญญาณมันไม่หมายรู้นามรูปมันก็ดับตามกันไปนามรูปดับมันก็ไม่มีที่จะไปสัมผัสอะไรในใดสัมผัสเวทนามันก็ดับไปตามๆกันตัณหาจะไปอยากอะไรมันไม่มีทุกข์มีสุขที่ตรงนี้ปัญญาทั้งรู้เห็นถ้าไม่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่นความยึดมั่นถือมั่นไม่มีมันก็ไม่มีภพมันก็ดับภพไม่มีก็ไม่มีชาติที่จะเกิดมาเป็นรูปร่างกายอันนี้เป็นของพระพุทธองค์ที่ท่านบำเพ็ญรู้เมื่อไม่มีภพมีชาติเกิดขึ้นแล้วมีชราความแก่แล้วความทุกข์มันก็ไม่มีมันก็ดับหมดเรียกว่านิโรธความดับทุกข์เมื่อปัญญาญาณได้อย่างรู้ขึ้นมาอย่างนี้เองเรียกว่านิมิติกนามเรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ตัดเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยตนเองด้วยการค้นคว้าพบเห็นในสัจจะทำด้วยตนเองเรียกว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วตรงนี้พระพุทธองค์บำเพ็ญด้วยอุกิจด้วยเอาจริงเอาจังจึงได้ก้าวล่วงทุกข์เมื่อก้าวล่วงทุกข์แล้วก็ต้องเสวยมุติสุขคำว่าเสวยมุติสุขนั้นคือการบำเพ็ญแล้วมันหมดกิเลสจากดวงใจมันสะอาดบริสุทธิ์แล้วมันไม่มีอะไรจะทำให้พระพุทธองค์หลงงมงายอยู่ในโลกนี้ก็ต้องมีแต่ความสุขก็อยู่สบายเหมือนบุคคลที่หายโรคภัยไข้เจ็บจากร่างกายไม่มีที่เจ็บปวดพระพุทธองค์หายโรคภัยไข้เจ็บหายจากภพจากชาติไม่มาเกิดอีกไม่มาทุกข์อีกอย่างนี้มันก็เลยเสวยมุติสุขมีวิหารธรรมสุขอยู่ที่ใจอันนี้พวกเราท่านทั้งหลายก็ควรระลึกถึงว่าพระพุทธเจ้าแม้เรายังไม่ได้
บรรลุธรรมอะไรเราได้เข้ามาในพระพุทธศาสนาได้มาบวชห่มผ้ากาสาวพัสฝึกหัดตนไปตามที่พระพุทธองค์ได้ประทานเอาไว้เราอาศัยคุณของพระพุทธเจ้ามานุ่งห่มผ้าสบงจีวรดำเนินชีวิตของตนเองตามรอยยุคลธบาทองค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตามกำลังความสามารถของตนที่จะฝึกฝนอบรมตนให้ได้แค่นั้นเราจึงฝากฝังไว้ในใจระลึกว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นสิ่งที่เราเคารพบูชายิ่งฝังไว้ในใจของเราปลูกศรัทธาอย่างนี้อันนี้พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้นพระธรรมแปลว่าคำสอนวินัยก็แปลว่าคำสั่งสอนให้ละความชั่วประพฤติดีที่เราเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาก็คือจะได้ละความชั่วกิริยามารยาทอย่างฆราวาสที่เคยทำมาแล้วก็ต้องหาวิธีละทิ้งการงานบางสิ่งบางอย่างเราทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้เพราะเป็นภิกษุสามเณรที่จะทำไม่ได้เคยทำชั่วต่างๆอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็ดีเป็นฆราวาสอยู่กับพ่อกับแม่พี่ๆน้องๆก็ดีอะไรมันไม่ดีไม่งามเราจึงได้มาหาวิธีละทิ้งปล่อยวางทิ้งก็ฝึกฝนอบรมตนยกฐานะของตนให้ดีขึ้นเรียกว่าเรามาบวชปรับปรุงตนเองตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้ที่เราศึกษาเพื่อจะชำระตนเรามาบวชก็เหมือนเราได้ก้อนเพชรมาแล้วติดโคนตมอยู่ติดหินอยู่แล้วก็ต้องมาเจรไนถ้ามาเจรไนจะเอาแต่เพชรแท้ๆต้องเอาดินออกเอาหินออกของสกปรกออกจากก้อนเพชรนั้นเพชรจึงจะแววจึงจะมีคุณค่าสูงขึ้นชั้นใดก็ดีตั้งแต่ก่อนเราไม่ดีอะไรบ้างเราผิดเราเถียงอะไรบ้างเราทำปฏิบัติตนอะไรไม่ดีบ้างเป็นฆราวาสเราก็เลยมาบวชแล้วมาศึกษามาฝึกฝนอบรมตนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดีให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนสิ่งอะไรมันไม่ดีท่านให้ปล่อยให้ละให้วางทิ้งเราก็จะมาฝึกฝนอบรมตนให้ดีเรียกว่ามาบวชแล้วก็มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ละเอียดสุขุมคัมภีรภาพเป็นสิ่งที่บุคคลทั้งหลายจะพากันปฏิบัติน้อมมาปฏิบัติได้ตามกำลังความสามารถของตนเมื่อปฏิบัติแล้วผลออกมานำความสุขมาให้แก่ผู้ปฏิบัตินั้นเรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ามีแต่ไปฝ่ายดีอย่างเดียวถ้าปฏิบัติได้นำความสุขมาให้อย่างเดียวความทุกข์ย่อมไม่มีตอนที่ภาคปฏิบัติอยู่นี้การทำความดีนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำยากจะทำยากแค่ไหนเพราะเราเข้ามาแล้วมีความตั้งใจจะทำความดีทุกคนมีความปรารถนาจะสร้างความดีกันทั้งนั้นเราเป็นภิกษุสามเณรเรามาปฏิบัติดีอยากให้ได้ดีอยากปฏิบัติดีอยากยกย่องฐานะของตนเองให้เป็นมนุษยธรรมจริงๆให้เป็นภิกษุสามเณรที่ดีแม้บุคคลพระภิกษุสามเณรองค์ใดแม้หากว่ายังไม่คิดจะได้อยู่ไปจะศึกษาลาเพศออกไปก็ดีสิ้น3 เดือนหรือบวชได้นานกว่านั้นบ้างหมดบุญบารมีของตนหรือไปตามกิจการหน้าที่ก็ศึกษาลาเพศออกไปเราก็ได้ของดีในระยะที่เราปฏิบัติอยู่เป็นภิกษุสามเณรก็ออกไปแล้วเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้ดีรักษาศีลเจริญภาวนารักษาตนเองให้อยู่กฎระเบียบหรือธรรมเนียมของภิกษุที่เป็นผู้มีศีลเราทำไม่ได้เป็นฆราวาสไม่มีใครฆราวาสที่จะทำได้เหมือนอย่างภิกษุจะมารักษาศีลมากๆเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันจะอวดดีแค่ไหนก็ช่างมันฆราวาสเข้ามาทำเหมือนอย่างพวกเราไม่ได้มาปฏิบัติอยู่กับพวกเราจริงๆ
จังๆมันก็ทำไม่ได้นั่นแหละพวกเราเห็นไหมเห็นคุณค่าของพวกเราที่ได้มาบวชพระพุทธองค์ประทานโอวาทเอาไว้ให้ประพฤติปฏิบัติดีฝึกฝนอบรมตนเองดีอะไรมันจะมีความสุขอยู่ด้วยกันสามัคคีไม่ผิดไม่เถียงกันทำจิตการงานหน้าที่พร้อมเพรียงกันอยู่ด้วยกันเหมือนญาติพี่น้องกันมาจากจังหวัดไหนก็ช่างอยู่ที่ใดก็ช่างเมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องสามัคคีกันให้จิตไม่เถียงไม่แข่งแย่งกันทำจิตการหน้าที่มีความร่วมเห็นอย่างเดียวกันอยากปฏิบัติตนเองให้ดีเหมือนกันพระพุทธองค์จึงสอนไว้รักษาศีลก็ต้องการให้เสมอกันปฏิบัติก็อยากให้พ้นทุกข์เหมือนอย่างเดียวกันเมื่อมาพิจารณาเช่นนี้แล้วพวกเรามาทำความดีก็ภูมิใจสิในชีวิตเราทุกท่านที่ได้มาบวชภูมิใจในชีวิตของเราตั้งใจบำเพ็ญคุณงามความดีอยู่นี้ไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับโลกของเขาโลกของเขาวุ่นวายเขาทุกข์มากเขากินมากเขาก็ทุกข์มากใช่มากเขาก็ทุกข์มากเขาวุ่นวายอยู่เป็นฆราวาสไม่สงบหาความสงบลำบากอันนี้เป็นเรื่องของเขาเรื่องฆราวาสญาติโยมทั้งหลายผู้ที่ให้สนับสนุนของพวกเรานั้นให้อาหารการกินให้เครื่องนุ่งเครื่องห่มที่อยู่พักผ่าอาศัยพวกนั้นก็มุ่งหวังผลกำไรที่เกิดชาติใดภพใดสร้างความดีของเขาก็เป็นผลเป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราให้พวกเราได้รักษาศีลให้พวกเราได้เจริญภาวนาหาทางพ้นทุกข์ไปตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าท่านประทานเอาไว้แล้ววันนี้พระอริยสงฆ์สาวกก็ดีเมื่อได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วพากันตั้งใจปฏิบัติท่านรู้เห็นตามความเป็นจริงได้เรียกว่าธรรมะให้เกิดขึ้นกำจัดกิเลสทั้งหมดให้สิ้นจากดวงใจท่านได้เราก็น่าเคารพเพราะประธรรมนั้นเราเคารพอยู่แล้วพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนครูบาอาจารย์หลวงปู่ต่างๆที่ท่านปฏิบัติมาแล้วท่านได้รับความสงบสุขอยู่วิหารธรรมคือความสุขใจท่านแล้วเราไปกราบไปไหว้ไปบูชาท่านเราก็ยกย่องว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีควรเคารพบูชาเรียกว่าพระสงฆ์หรือพระอริยสงฆ์ผู้ที่บรรลุธรรมแล้วนี้เป็นพระรัตนตรัยที่พวกเราท่านทั้งหลายกราบไหว้บูชาทำวัดเช้าวัดค่ำอยู่ตั้งนะโมนอบน้อมเคารพระลึกถึงอยู่เป็นที่พึ่งของพวกเราที่เราได้มาหมวดในพุทธศาสนาก็เพราะเรื่องเราเคารพพระรัตนตรัยนี่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในพระอริยสงฆ์สาวกได้ยินได้ฟังและปฏิบัติได้บรรลุธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้พ้นทุกข์ไปจริงอันนี้เราก็เชื่อมั่นเหตุฉะนั้นพระพุทธองค์นั้นได้บรรลุธรรมก็ท่านสิ้นกิเลสจากดวงใจของท่านท่านก็ไม่ได้ตนีเหนียวแน่นอะไรเทศนาสั่งสอนเวนยสัตว์ทั้งหลายอยู่ต้องนมนานตั้ง45 ปีก็เทศนาประกาศศาสนาเมื่อพระสาวกทั้งหลายท่านได้รู้เห็นตามความเป็นจริงได้บรรลุธรรมท่านก็เทศนาแนะนำสั่งสอนไปเรื่อยๆแจกแบ่งให้กว้างขวางออกไปเจือจานทั่วไปเรียกว่าเปิดคุณงามความดีไม่ได้ปิดบังเอาไว้ให้วิจารณ์หาเหตุหาผลได้คนทั้งหลายหยิบยกไปพิจารณาและปฏิบัติแล้วก็ได้รับผลรับประโยชน์เกิดขึ้นนี่เป็นสิ่งที่พวกเราที่ควรภูมิใจในชีวิตของเราได้มาบวชจุดมุ่งหมายของเรามาบวชแล้วมาสำนักสะสางตนเองกิริยามารยาทฝึกฝนอบรมเพื่อจะให้ดีขึ้นเมื่อดีขึ้นแล้วเราก็จะมาฝึกอบรมจิตใจของเราเพื่อจะให้ได้ละความโลภะและความโกรธออกจากใจของเรา
ความหลงที่ยังไม่เข้าใจก็จะมาฝึกให้มีสติปัญญาเกิดขึ้นนั่นเองแล้วเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุงตนเองให้ได้รับถึงผลถึงประโยชน์ให้ได้นี่เป็นเรื่องพวกเราท่านทั้งหลายไม่ต้องนิ่งนอนใจอะไรเรามาบวชแล้วเราจะนั่งภาวนาก็ดีเดินจงกรมก็ดีไหว้พระสวดมนต์ก็ดีมันมีแต่สิ่งความดีทั้งนั้นเป็นผลที่จะให้เรารับบุญรับกุศลคุณงามความดีทั้งนั้นใครปฏิบัติได้มากเท่าไรไม่เกียจข้ามก็ได้รับผลมากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นเรื่องของพวกเราที่ได้มาบวชแล้วคนที่ไม่ได้มาบวชก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของโลกเขาจะวุ่นวายกันเรื่องอะไรเป็นเรื่องของโลกเขาเราก็พากันตั้งใจทำดีทำความดีเมื่อเราทำความดีอยู่เราก็มีความมั่นใจว่าเราเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าทำดีแล้วมันต้องได้ดีแน่เชื่อกรรมเชื่อเหตุเชื่อผลไม่ต้องมาถือมงคลตื่นข่าวกับเขาอะไรในโลกเป็นภิกษุแล้วมาเข้ามาแล้วมานั่งใกล้ในพระพุทธศาสนาแล้วไม่ให้จิตใจของเราไปวุ่นวายกับโลกอะไรในข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะได้พิจารณาหาวิธีชำระจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายการชำระจิตใจนั้นก็ใช้สติปัญญาพิจารณาดูจิตใจของเรานั่นเองถ้ามันโลภะมากเหลือล้นเหมือนโลกเขาโลภะจะยึดเอาประเทศนั่นประเทศนี้ยึดเอาสมบัติอยู่ในโลกที่เป็นของตนหมดกิเลสมันใหญ่โตมโหฬารอยากเป็นเจ้าโลกถึงขนาดนั้นถ้าหากมันเกิดขึ้นมาในจิตใจพวกเราก็ควรที่จะได้ใช้สติปัญญาระงับเอาไว้มันจะอยากไปถึงไหนได้ไปถึงไหนเอาไปยังไงไปแล้วมันก็แค่ตายทิ้งไว้ในโลกเราก็หาวิธีปราบปรามจิตใจของเราเช่นนั้นถ้าเรามีความโกรธจะโกรธให้ตนเองทุกข์ทำไมจะไปคิดเบียดเบียนคนนั้นคนนี้อิจฉาพยาบาทใครทำไมถ้าจิตใจเศร้าหมองขึ้นมาอย่างนั้นก็ใช้สติปัญญาปรามจิตใจไปคิดทำไมคิดเสียประโยชน์คิดให้มันทุกข์เฉยๆมีความเดือดร้อนเฉยๆมันไม่เป็นประโยชน์มันนำทุกข์มาให้แก่จิตใจเฉยๆแล้วก็ใช้สติปัญญาของเราปรามจิตใจของเราถ้าเราหลงอะไรมันยังไม่เข้าใจแก้ไขไม่ได้ก็ใช้สติปัญญาพิจารณาหาเหตุหาผลของสิ่งนั้นเพื่ออยากเข้าใจเหตุผลถ้าพระพุทธศาสนานี่สอนทำเกิดจากเหตุดับเพราะเหตุถ้าโลภะเกิดขึ้นจะหยุดโลภะก็ต้องดับเหตุคือโลภะนั่นเองคือความอยากนั่นเองถ้าโทสะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุอย่างไรเป็นต้นเหตุของมันถ้ารู้แล้วก็ต้องหยุดในต้นเหตุโทสะนั้นมันก็ดับไปอันนี้เราพูดอย่างง่ายๆแต่ไม่ใช่ของที่จะทำง่ายเป็นของที่ทำยากเพราะของดีทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นของละเอียดปราณีตบรรจงสวยสดงดงามละเอียดอ่อนได้มีคุณค่าสูงต้องเป็นสิ่งที่ละเอียดต้องเป็นสิ่งที่ทำยากทำลำบากแต่ผลออกมาแล้วมันมีคุณค่าสูงชั้นใดก็ดีพวกเราทั้งหลายที่ได้มาบวชเหมือนกันภิกษุสามเณรเราจะฝึกตนเองเพื่อให้ดีนั้นมันก็ต้องลำบากก็ช่างเพราะทำความดีเรามีศรัทธาอยู่แล้วความเชื่อมั่นอยู่แล้วในพระรัตนตรัยอย่างนี้จึงจะถูกต้องว่าเรามาบวชนี่เราต้องเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยเคารพพระรัตนตรัยจิตใจของเรานั้นไม่จะกราบอยู่ในกุฏิก็ดีกราบอยู่ที่ไหนศาลาก็ดีให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจของเราตลอดแล้วจะกราบอยู่ที่ไหนวัดใดอาวาสใดที่ไหนก็ช่างแล้วกราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรากราบ3 ครั้งนั้นเราระลึกอะไรกราบครั้งที่1เราก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้มีบุญมีคุณมากกราบครั้งที่2ระลึกถึงคุณธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั้นดีมีคุณค่าสูงแก่ผู้ปฏิบัติเราก็เคารพแล้วกราบครั้งที่3ระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกผู้ได้บรรลุธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ก็กราบไหว้บูชา
เพราะท่านบวชสืบกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยพระสงฆ์นั่นเองครูบาอาจารย์บวชสืบกันมาเรื่อยๆไม่ขาดจนมาถึงพวกเรานานตั้ง2,530 กว่าปีมาแล้วนี่ก็ยังมีผู้บวชสืบมาให้เราได้มาบวชเราภูมิใจสิในชีวิตของเราได้มาบวชยังได้มาปฏิบัติก็ควรฝึกหัดตนเองและภูมิใจในชีวิตของตนเองเพื่อจะยกฐานะตนเองให้ดีขึ้นเหตุฉะนั้นพวกท่านทั้งหลายที่ได้มาบวชจะบวชใหม่บวชเก่าก็ตามควรที่เราที่จะตั้งมุ่งหน้าสร้างความดีของใครของมันเป็นเรื่องของใครของมันเป็นของส่วนตัวที่ว่าอาจเป็นอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนทุกคนหวังเข้ามาสร้างความดีไม่ใช่มาทำความชั่วเรามาทำความดีเพื่อจะปฏิบัติให้ดีขึ้นเรียกว่าเรามาหันเข้ามาในทางที่ดีแล้วมาพึ่งโพธิสมภารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้นุ่งผ้าตาสาวพัสนั่งใกล้ในพระพุทธศาสนานี่คนนั่งใกล้นอนใกล้ยืนใกล้เดินใกล้ก็ดี สมัยครั้งพุทธกาลนู้นจะเห็นพระพุทธองค์อยู่แต่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไม่ว่าอยู่ไกลเราตถาคตถ้าบุคคลใดอยู่ไกลแสนไกลก็ดีอยู่ประเทศใดเมืองใดที่ไหนก็ตามถ้าได้ฟังแล้วไม่ได้ฟังเทศจากสาวกที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ตามให้มาตั้งใจปฏิบัติคุณงามความดีตามคำสอนนั้นอยู่ตามกำลังความสามารถของตนบุคคลนั่นแหละเป็นคนอยู่ใกล้เราตถาคตอันนี้พวกเราก็ยืนยันได้ว่าเราได้มาบวชในพระพุทธศาสนานั้นเราก็เข้ามาใกล้แล้วมาใกล้พระพุทธศาสนาแล้วได้มาศึกษาแล้วก็เรียกว่ามาสนิทสนมมาทำความเข้าใจเมื่อทำความเข้าใจแล้วเราก็ได้ปรับปรุงตนเองเพื่อให้ตนเองเป็นพระที่ดีเป็นเณรที่ดีตามกำลังความสามารถของตนเมื่อเราฝึกฝนตนอยู่แล้วใครเราได้ก็ตนเองเป็นคนได้กิริยามารยาทดีก็เป็นตนเองเป็นคนได้เมื่อรักษาศีลดีก็ตนเองเป็นผู้มีศีลเมื่อเจริญภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจให้สงบเป็นสมาธิมีความสุขเกิดขึ้นก็ใครได้ก็เป็นหน้าที่ของพวกท่านแต่ละท่านละองค์ทั้งนั้นของใครของมันซึ่งคนอื่นไม่ได้อันนี้สิเมื่อเรามีสติปัญญาไตร่ตรองใคร่ควรหาเหตุหาผลเรื่องกิเลสทั้งหลายเสียสละละความโลภะออกจากใจก็เป็นตนเองเป็นคนเบาเป็นสบายละโทสะออกไม่โกรธไม่เกลียดก็เบาใจก็เป็นหน้าที่ของตนเองเป็นผู้เบาใจคนอื่นจะมาเบาได้อย่างไงถ้าหากคนเรามองดูความตายอยู่ใกล้ตนแล้วก็จะรีบขวนขวายสร้างคุณงามความดีให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเองได้ถ้าบุคคลไม่เจริญมรณานุสติกรรมฐานไม่ระลึกถึงความตายในวันหนึ่งไม่รู้ว่าตนเองจะตายในวันใดวันหนึ่งแล้วก็ย่อมเป็นคนประมาทเป็นคนที่หลงละเลงเพลิดเพลินอยู่ว่าชีวิตของเรานี้จะอยู่ได้ยืนยาวนานไปหลายวันหลายเดือนหลายปีก็จะมีความประมาทโอวาทธรรมหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ